สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่มองโลกหลังใหม่รายการที่ชวนให้ทุกคนหันกลับมามองใจตัวเองในมุมที่เราอาจไม่ค่อยได้มองสวัสดีค่ะคืนนี้เรามีเรื่องราวของความรักไม่ใช่แค่เรื่องอกหักนะคะแต่เป็นเรื่องของคนที่รักกันมากจนเกินไปแบบไร้สติเลยเผลอกลายเป็นยึดติดและทำร้ายทั้งเขาและตัวเองโดยไม่รู้ตัวครับเป็นเรื่องของพีกับมินทั้งสองคนคบกันมากว่า3ปีก็รักกันดีนะครับแต่หลังๆพีเริ่มไม่สบายใจเวลาเห็นมินมีความสุขกับเรื่องอื่นๆที่ไม่มีตัวเองเข้าไปมีส่วนร่วมบางทีแค่เห็นมินหัวเราะกับเพื่อนก็หงุดหงิดแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะนั่นน่ะสิครับตอนแรกๆพีก็แค่ถามว่าวันนี้ไปไหนทำไมไม่บอกนานเขาก็กลายเป็นเธอเปลี่ยนไปเธอไม่มีเวลาให้ฉันเลยแล้วก็เริ่มทะเลาะกันบ่อยขึ้นค่ะจนวันหนึ่งมินก็เลยเริ่มไม่ทนเลยพูดออกมาว่าเราคบกันนะพีไม่ใช่เจ้าของมินหรือมินเป็นพีนิ่งไป2 วิเพราะไม่เคยคิดว่าจะได้ยินคำนี้ออกมาจากปากคนรักจากนั้นสติก็ไม่อยู่เถียงกลับไปว่าก็เพราะพีรักไงพีเลยหวงแต่มินก็ตอบกลับมาว่ามันไม่ใช่ความรักมันคือการบังคับให้เป็นอย่างที่พีต้องการต่างหากครับถ้าแรงมาแรงกลับแบบนี้ก็คงต้องลามินก็ไปสิครับรออะไรไปพร้อมกับอารมณ์โกรธน้อยใจเสียใจมาครบไปแบบไม่ต้องร่ำลาครับคนเราบางครั้งเวลาขาดสติเหนื่อยก็คงไม่อยากจะพูดจะอธิบายอะไรแล้วเพราะคุยกันไม่รู้เรื่องใช่ค่ะพอมินออกจากบ้านไปพีก็จมอยู่กับคำถามเดิมๆว่าฉันผิดอะไรฉันแค่รักเธอคิดวนไปวนมาจนหลับไปตื่นขึ้นมาตอนเช้ามินก็ยังไม่กลับพีเลยได้มีโอกาสนั่งคิดทบทวนกับตัวเองคราวนี้เขากลับเห็นว่าเขาไม่ได้รักอย่างเดียวแต่เขากลัวไม่มีค่าถ้าไม่มีคนที่เขารักอยู่ข้างๆครับจริงๆแล้วสิ่งที่พีเผลอรักจริงๆไม่ใช่ตัวมินหรอกครับแต่เป็นรักตัวเองมากกว่าพีไม่ได้อยากเสียมินเพราะกลัวเหงาแต่เพราะกลัวสูญเสียตัวตนที่สร้างขึ้นจากความสัมพันธ์นั้นต่างหากนี่แหละค่ะที่เรียกว่าอัตตา มันมาแบบแนบเนียนมาก ทำให้แยกไม่ออกว่ามันคือความรักหรือการยึดติดกันแน่ จริงๆ แล้วความรักไม่ใช่ปัญหาหรอกครับแต่การยึดติดคิดว่าเขาต้องเป็นของเรานี่ต่างหากคือปัญหาแล้วยิ่งตอนขาดสติสำคัญผิดคิดว่าตัวเองถูกคราวนี้ก็ฟุ้งซ่านเลยครับรวมร่างมากันครบเลยค่ะ เพราะเมื่อเรารักด้วยกิเลสเราจะหวง เมื่อเราหวง เราจะเริ่มควบคุม เมื่อควบคุมไม่ได้ เราก็จะโกรธพอเขาเดินจากไป เป็นไงล่ะ เราก็เจ็บเองครับแต่จริงๆแล้วมันง่ายมากเลยนะครับที่จะแก้ปัญหานี้แค่เรามีสติรู้ให้เท่าทันกิเลสเราก็จะเห็นว่าความรักกับความต้องการมันเป็นคนละเรื่องกันความรักมันดีงามของมันอยู่แล้วถ้าไม่มีความต้องการการครอบครองเข้ามาปะปนแต่พอมันเกิดความต้องการก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคนที่พีควรเริ่มต้นรักใหม่ก็คือตัวเอง รักแบบที่ไม่ต้องยึด ไม่ต้องสร้างภาพว่าต้องเป็นแฟนที่ดี ต้องมีใครมาเติม แต่เป็นตัวเองที่สงบและรู้ว่าความรักแท้มาจากใจที่ไม่ต้องยึดอะไรไว้เลย ครับและถ้าผู้ฟังคนไหนกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความกลัวความคาดหวังและความยึดติดลองถามตัวเองเบาๆว่าเรากำลังรักเขาหรือเรากำลังใช้เขาเพื่อยืนยันคุณค่าของตัวเองกันแน่คืนนี้หากใครที่กำลังเสียใจอย่าเพิ่งโทษตัวเองหรือใครนะคะ แค่ลองหันมาดูใจเบาๆว่ากิเลสตัวไหนแอบเข้ามาขับเคลื่อนความรักของเราโดยไม่รู้ตัวครับแล้วพรุ่งนี้คุณอาจจะเริ่มต้นรักใหม่แบบไม่ต้องยึดไม่ต้องควบคุมแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจและอิสระของหัวใจทั้งสองดวงสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คราวหน้าแล้วเรามาดูกันว่าหลังไมค์มีกิเลสตัวไหนแอบซ่อนอยู่สวัสดีค่ะสวัสดีครับ